ันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยเมื่อวานตอนเย็นนะพี่นุ้ยไม่ได้มานะคะเพราะว่าลมมันแรงนะคะเลยมาทําหลังคาบ้านปลาไม่ได้วันนี้นะคะพี่นุ้ยก็เลยมาตอนเช้าวันนี้พี่นุ้ยไปขุดแสลนมาเลยนะคะนี่นะคะพี่นุ้ยไปขุดแสลนมานั้นมันอยู่ในแบบที่เขาทิ้งแล้วนะคะนี่เขาทิ้งแล้วนะจะเป็นยังไงไม่รู้เขาคงทิ้งนะคะนี่มันเป็นยุ่ยๆแล้วนะคะนี่มีใบมงใบไม้อะไรเต็มเลยพี่นุ้ยคิดว่าเราใช้ได้นะคะพี่นุ้ยก็เลยจะเอามาใช้นะคุมนะคะคุมหลังคาบ่อปลาให้ปลาของเรานะคะที่เพื่อที่จะไม่ให้ปลาร้อนนะคะเดี๋ยววันนี้พี่นุ้ยคิดว่าพี่นุ้ยจะเติมน้ําใส่ลงไปด้วยเพราะว่าน้ํามันยุบแล้วนะคะเพราะว่ามันไม่มีหลังคานะคะน้ํามันโดนแดดมันก็เลยเหมือนระเหยออกนะก่อนขั้นตอนแรกเลยนะคะนี่มาดูต้นไม้พี่นุ้ยนี่ฮะต้นไม้พี่นุ้ยนี่เลยต้นนี้น่าจะเป็นสีสวยๆนะจะบานอีกทีนึงประมาณ3โมงถึง4โมงเช้านะจะบานแบบสวยมากๆเลยนะคะตอนนี้พี่นุ้ยต้องรดน้ำต้นไม้ก่อนนะคะเพราะว่าแดดนะพระอาทิตย์เริ่มจะมาแล้วนะเดี๋ยวมันจะร้อนนะคะกว่าเราจะทำหลังคาให้ปลาเสร็จนะคะตอนนี้ต้องเร่งรีบกับภารกิจรดน้ำต้นไม้ก่อนนะคะนี่พี่นุ้ยเจาะรูเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะลดนะคะนี่นี่เห็นไหมนี่นะคะน้ำก็จะไม่เปลืองมากนะคะเราก็จะประหยัดน้ำน้ำก็จะไม่กระฉอกออกข้างนอกมากเท่าไหร่นะคะอยู่ที่แรงบีบของเรานะว่าเราจะบีบแรงหรือบีบน้อยนะตอนนี้พี่นุ้ยกับพี่กดนะก็มาตัดต้นกระถิ่นนะคะเพื่อที่จะไปทําเสานะคะที่คุมบ่อปลาของเรานะเนี่ยนะพี่นุ้ยต้องให้พี่กดตัดโอ้โหแบบต้นยาวอ่ะแล้วตรงมากด้วยนะใช้ได้เกือบสุดยอดเลยอ่ะตอนนี้พี่นุ้ยถอยพี่กดก่อนพี่กดเป็นไงล้ําตรงดีไหมพี่กดตรงครับเกือบถึงยอดเลยนะพี่กดเนาะไม่ต้องตัดแบบหลายต้นไงแค่นั้นแหละพอแล้วไม่ต้องไปถึงนู่นหรอกครับผมนี่ก็เราก็จะใช้ถาวรนะมัดเราไม่มีเชือกมานะพี่กดก็ไปหาถาวรมานะคะมันจะมัดอยู่ป่ะพี่กดอยู่ครับแค่มัดประคองไปนะใช่แล้วก็ด้านท้ายใช่ไหมพี่กดครับไม้กระถิ่นของเรานะต้นแบบตรงนะคะแต่ไม่ถึงกับตรงมากแต่ก็ตรงอยู่นะคราวนี้ไม่ต้องไปแบบตัดอะไรมากมายนะคะแบบอันเดียวเลยต้นเดียวใช้ได้เยอะมากเราจะเอาไปทำอะไรนะพี่กดล่มบ่อปลาครับหลังคาบ่อปลากับรั้วครับอ๋อเราจะไปทำสองอย่างเลยนะตอนนี้พี่นุ้ยกับพี่กดนะคะขอเวลานะคะยกไม้กระถิ่นของเรานะคะไปที่บ้านริมน้ำเราก่อนนะคะตอนนี้เราก็มาที่หมู่บ้านเราแล้วนะคะพี่กดกำลังเอาไม้มานะคะเพื่อจะทำรั้วบ้านเพิ่มนะคะครับผมทุกคนตอนนี้ก็ขอเปลี่ยนแผนก่อนนะครับว่าวันนี้คือนึกขึ้นได้ครับผมว่าเรามีบ้านแล้วแต่เราไม่มีห้องน้ำวันนี้เราก็เลยจะมาสร้างห้องน้ำก่อนนะครับผมพี่กดก็ทำการขุดแล้วขุดเพื่อที่จะทำห้องน้ำนะคะบ้านเราจะมีห้องน้ำห้องแรกเป็นของห้องแรกของหมู่บ้านเลยนะห้องน้ำ3บาทฮะห้องน้ำ3บาทเหรอเราต้องไปเก็บพี่นุคุงก่อนเลยเพราะพี่นุคุงบ้านอยู่ใกล้เราต้องเข้าแน่ๆตอนนี้พี่กดก็ได้มาแล้วนี่วงของเรานะฮะวงของเราวงบ่อส้วม
เราก็ตั้งวงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่โถส้วมเราก็มาแล้วมาแล้วนี่โอ้โหอะพี่กดลองสิพี่กดลองเลยลองนั่งก่อนเลยใช้ได้ป่ะนี่เลยตอนนี้เราก็จะต้องทําผนังแล้วหรือเราไม่ทําผนังดีพี่กดเปื่อยก่อนเปื่อยเลยเหรอโอ้อายคนอื่นนะถ้าเปื่อยอะเนี่ยเรามีไม้แล้วนะเราก็จะทําล้อมเลยล้อมรั้วเลยเอ้ยไม่ใช่ล้อมส้วมของเรานะคะตอนนี้ก็ได้โครงกับโซ่มาแล้วนะครับเหลือผนังกับหลังคานะครับตอนนี้แดดก็เริ่มร้อนเดี๋ยวไงขอพักก่อนครับเดี๋ยวเย็นๆเรามาทำผนังกันนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นนะคะวันนี้พี่กดก็มาทำผนังห้องน้ำต่อจากเมื่อเช้านะเมื่อเช้าทำไม่ได้นะคะร้อนวันนี้นะเราก็ภารกิจเราจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะตอนนี้รอพี่กดทำประตูอย่างเดียวเลยตอนนี้นะคะต้องให้เวลาพี่กดนะคะทำประตูก่อนนะคะประตูนะตอนนี้ก็กำลังเร่งรีบกับการทำหลังคาอยู่ใช่ไหมพี่กดครับตอนนี้ก็มืดมากแล้วนะคะมืดตึ๊ดเลยถ้าเราไม่ใช้ไฟนะมองไม่เห็นเลยนะคะนี่นะดูรอบๆเลยมืดหมดเลยเกือบมองพี่กดไม่เห็นเลยนะคะนะครับทุกคนตอนนี้ก็เหลือแต่ประตูนะครับผมก็ใช้สังกะสีเป็นตัวทำแบบมันนอกครับแบบใช้แบบง่ายๆแล้วสไตล์แบบเรียบๆเลยนะครับเดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วห้องน้ำเราตอนนี้นะเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าพี่กดทำไมสังกะสีไม่พอขอบประตู
นะคะเดี๋ยวเราจะมาแก้ปัญหากันนะคะนี่เลยสังกะสีไม่พอขอบประตูนี่นะพี่นุ้ยกับพี่กดนะคะจะแก้ปัญหายังไงนะครับผมห้องน้ำพี่กดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่สมบูรณ์แล้วนะคะอันนี้เราแก้สถานการณ์ได้ดีมากเลยนะคะเนี่ยครับผมแล้วก็มีตัวล็อกด้วยนี่ผ่านมาเป็นที่ล็อกแบบนี้นะคะนี่ก็ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe นะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมและกดกระดิ่งและติดตามให้กับพี่กดด้วยนะครับผมในช่อง NNK Channel นะครับผมเพื่อแบบว่าเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับผมทำคลิปดีๆต่อไปนะแล้ววันนี้นะผมก็ต้องขอบคุณนะครับผมตากล้องของเรานะครับผมพี่นุคงนะครับผมในช่องพี่นุคุงชาแนลนะครับผมยังไงใจลืมไปช่วยกดติดตามให้เขาด้วยนะครับผมยังไงสำหรับคลิปนี้ครับผมห้องน้ำเราเสร็จสมบูรณ์ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ I don't ever slow up No I don't take I got no love For the fakeness If you wanna play tough And wanna hate this I'll always show up I don't ever slow up No I don't take I got no love For the fakeness If you wanna play tough And wanna hate this I'll always show up And make a statement I don't ever slow up